สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของความหลอนในเรื่องเล่าในเงามืดครับผมจะพาคุณผู้ฟังดำดิ่งลงไปในมุมมืดของเรื่องราวที่ถูกซ่อนเอาไว้คืนนี้ผมอยากให้คุณลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าคืนหนึ่งคุณต้องไปนอนในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยในบ้านที่คุณไม่รู้จักประวัติและต้องเผชิญกับอะไรบางอย่างที่คุณมองไม่เห็นคุณจะเอาชีวิตรอดออกมาได้ยังไงเรื่องราวในคืนนี้ถูกส่งมาจากคุณผู้ฟังท่านหนึ่งครับผมขอใช้นามสมมุติว่าคุณนัทนะครับคุณนัทส่งเรื่องนี้มาเพื่อที่จะบอกกับพวกเราทุกคนว่าอะไรที่ถูกเกินไปบางครั้งมันก็ไม่ได้จ่ายด้วยเงินแต่อาจจะต้องจ่ายด้วยชีวิตของตัวเองย้อนกลับไปเมื่อประมาณ3 ปีที่แล้วครับตอนนั้นคุณนัทต้องลงพื้นที่ไปเก็บข้อมูลทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับบ้านทรงไทยประยุกต์ในจังหวัดหนึ่งทางภาคใต้ตอนบนการเก็บข้อมูลครั้งนี้ต้องใช้เวลาเป็นเดือนครับการเช่าโรงแรมอยู่ก็คงจะสู้ราคาไม่ไหวคุณนัทเลยตระเวนหาบ้านเช่าราคาถูกจนไปสะดุดตากับป้ายประกาศแผ่นเล็กๆที่ติดอยู่ที่เสาไฟฟ้าหน้าตลาดเขียนด้วยลายมือหยาบๆว่าให้เช่าบ้านสวนสงบส่วนตัวเดือนละ 2,500 บาทราคานี้ก็คือตอบโจทย์ที่สุดแล้วครับคุณนัทรีบโทรไปตามเบอร์นั้นทันทีโดยไม่ได้คิดอะไรปลายสายเป็นเสียงผู้ชายมีอายุน้ำเสียงแกแหบพร่าและเนิบช้าแกบอกว่าบ้านว่างให้เข้ามาดูได้เลยแล้วแกก็อธิบายทางไปบ้านเช่าหลังนั้นพอเดินทางไปถึงบ้านเช่าบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในซอยที่ตัดผ่านสวนยางพาราครับสองข้างทางไม่มีไฟถนนเลยแม้แต่ดวงเดียวมีแต่ความมืดและเงาของต้นยางที่สูงชะลูดเหมือนกำแพงขนาบทั้งสองข้างทางเมื่อขับรถเข้าไปสุดซอยคุณนัทก็เจอกับตัวบ้านครับมันเป็นบ้าน2 ชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้หลังใหญ่สีฟ้าอ่อนที่ลอกร่อนไปตามกาลเวลาลุงเจ้าของบ้านยืนรออยู่แล้วครับแกพาเดินดูรอบๆชั้นล่างเป็นโถงกว้างมีห้องเล็กๆใต้บันได1 ห้องส่วนชั้นบนเป็นห้องนอน2 ห้องตอนที่คุณนัทไปถึงฟ้าก็เริ่มมืดแล้วครับแสงสลัวๆทำให้เขามองเห็นแค่ว่าบ้านมันดูเก่าแต่ด้วยความเหนื่อยล้าคุณนัทก็เลยไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดอะไรมากนักคุณนัทตัดสินใจตกลงเช่าทันทีครับโดยที่ควักเงินสด 2,500 บาทจ่ายเป็นค่ามัดจำให้กับลุงเจ้าของบ้านในคืนนั้นเลยแต่ก่อนที่ลุงแกจะเดินจากไปแกหันมาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่าอยู่ได้ก็อยู่ไปนะพ่อหนุ่มแต่ห้องเก็บของใต้บันไดนั่นน่ะลุงคล้องแม่กุญแจไว้ของเก่าแก่ของลุงเก็บไว้ในนั้นไม่จำเป็นก็อย่าไปยุ่งกับมันล่ะเช้าวันรุ่งขึ้นแสงแดดส่องเข้ามาทำให้คุณนัทเพิ่งได้เห็นสภาพที่แท้จริงของบ้านหลังนี้ครับมันไม่ใช่แค่บ้านเก่าแต่มันสกปรกมากหญ้าหลังบ้านขึ้นสูงท่วมหัวเข่าฝุ่นหนาเตอะเกาะตามพื้นหยักใยระยะเต็มมุมเพดานเหมือนไม่มีคนอยู่มานานมากแล้วแต่ด้วยความที่จ่ายเงินไปแล้วและไม่อยากเสียเวลากับการหาบ้านใหม่คุณนัทเลยตัดสินใจใช้เวลาทั้งวันปัดกวาดเช็ดถูถางหญ้าและทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่จนในที่สุดบ้านก็กลับมาอยู่ในสภาพที่พอดูเป็นปกติและใช้อาศัยอยู่ได้เขาคิดแค่ว่าบ้านคงถูกปล่อยว่างมาสักครึ่งปีโดยไม่ได้เอะใจเลยว่าความจริงแล้วมันอาจจะนานกว่านั้นมากวันแรกๆผ่านไปอย่างราบรื่นครับคุณนัทออกไปเก็บข้อมูลกลับมาทำงานแล้วก็นอนบรรยากาศสวนยางตอนกลางคืนมันก็เงียบสงัดเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองเลยครับแต่ความผิดปกติมันเริ่มในคืนถัดมาเวลาประมาณตี 1ขณะที่คุณนัทกำลังนั่งปั่นงานอยู่ที่กลางโถงชั้นล่างจู่ๆเขาก็ได้กลิ่นมันเป็นกลิ่นเหม็นอับเหมือนกับกลิ่นของอะไรบางอย่างที่กำลังเน่าเปื่อยกลิ่นมันโชยมาแตะจมูกตอนแรกเขาก็คิดว่ามีสัตว์ตายอยู่นอกบ้านแต่พอเดินไปเช็คกลิ่นมันกลับไม่ได้มาจากข้างนอกครับ
มันลอยออกมาจากร่องประตูห้องเก็บของห้องที่ลุงห้ามเปิดคุณนัทเดินเข้าไปใกล้ๆประตูบานนั้นย่อตัวลงเพื่อที่จะพิสูจน์กลิ่นและในเสี้ยววินาทีนั้นเองตึงมันมีเสียงกระแทกดังสนั่นมาจากข้างในห้องดังเหมือนมีของหนักๆตกลงบนพื้นคุณนัทสะดุ้งสุดตัวถอยหลังกรูดไปชนโต๊ะหัวใจเต้นโครมครามเขามองไปที่ประตูบานนั้นรอฟังว่าจะมีเสียงอะไรตามมาอีกไหมแต่ก็ไม่มีครับทุกอย่างกลับไปเงียบกริบเหมือนเดิมกลิ่นนั้นก็ค่อยๆจางหายไปคุณนัทก็พยายามปลอบใจตัวเองว่าอาจจะเป็นหนูตัวใหญ่หรือว่าแมวทั้งที่แถวนั้นเขาก็ไม่เคยเห็นแมวเลยสักตัวคุณนัทปิดโน้ตบุ๊กแล้วรีบขึ้นไปนอนคลุมโปงชั้นบนถ้านั่นคือการเตือนคืนถัดมามันคือการเผชิญหน้าครับคืนนั้นพายุฤดูร้อนเข้าฝนตกหนักลมกันโชกแรงตั้งแต่หัวค่ำไฟฟ้าในหมู่บ้านดับพรึบไปตั้งแต่2 ทุ่มบรรยากาศในบ้านมืดสนิทและเย็นเยือกคุณนัทต้องจุดเทียนไขตั้งไว้ในห้องนอนชั้นบนนั่งฟังเสียงฝนกระทบหลังคาเพื่อฆ่าเวลาท่ามกลางเสียงฝนที่ดังสนั่นคุณนัทกลับได้ยินเสียงบางอย่างแทรกขึ้นมาครับเอียดเอียดมันเป็นเสียงแผ่นไม้กระดานชั้นล่างถูกเหยียบคุณนัทหยุดหายใจแล้วเงี่ยหูฟังตึกตึกตึกเสียงฝีเท้ากำลังเดินวนไปวนมาอยู่ที่โถงชั้นล่างจังหวะการเดินของมันช้าจนผิดปกติเหมือนคนที่ลากขาตัวเองไปทีละก้าวเขาคิดว่าเป็นขโมยครับคุณนัทเลยคว้าขาตั้งกล้องเหล็กอันหนักๆมากำไว้แน่นค่อยๆย่องไปแง้มประตูห้องนอนดูในจังหวะที่สายฟ้าแลบสว่างวาบขึ้นมาโถงชั้นล่างมันว่างเปล่าครับไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแต่พอแสงดับลงเสียงฝีเท้าที่เคยอยู่ชั้นล่างกลับดังขึ้นที่บันไดขั้นแรกเอียดคุณนัทชะงักขนลุกสู้ไปทั้งตัวเอียดเสียงนั้นก้าวขึ้นมาขั้นที่2มันกำลังขึ้นมาหาเขาคุณนัทรีบถอยกลับเข้าห้องปิดประตูล็อกลูกบิดและเลื่อนกลอนเหล็กปิดทับอีกชั้นหนึ่งเขาถอยไปชิดกำแพงห้องฝั่งตรงข้ามมือยังกำขาตั้งกล้องแน่นเหงื่อเย็นๆไหลท่วมตัวเอียดเอียดเสียงฝีเท้าเดินขึ้นบันไดมาเรื่อยๆจนกระทั่งมันมาหยุดนิ่งอยู่ที่หน้าประตูห้องนอนของคุณนัทเสียงฝนข้างนอกดูเหมือนจะเบาลงไปซะดื้อๆมีเพียงแสงเทียนริบหรี่ที่ส่องให้เห็นเงาดำทาบอยู่ที่ช่องใต้ประตูมันเป็นเงาของใครบางคนกำลังยืนอยู่ตรงนั้นแล้วจู่ๆลูกบิดประตูก็ขยับครับกริ๊กกริ๊กมันถูกปิดอย่างช้าๆจากซ้ายสุดและกลับมาขวาสุดซ้ำไปซ้ำมาแล้วก็มีเสียงกระซิบลอดผ่านร่องประตูเข้ามามันเป็นเสียงแหบพร่าของผู้ชายเสียงที่เหมือนกับลุงเจ้าของบ้านแต่มันราบเรียบและเย็นชาเหมือนไร้ความรู้สึกเปิดประตูให้ลุงหน่อยลุงลืมของเปิดประตูให้ลุงหน่อยสติของคุณนัทขาดผึ่งลงทันทีครับเขาตะโกนออกไปสุดเสียงใครวะออกไปนะเว้ยไม่งั้นกูแจ้งตำรวจจริงๆด้วยพอสิ้นเสียงตะโกนลูกบิดประตูหยุดขยับเงานอกประตูหายไปแล้วเสียงฝีเท้าก็ดังตึงตังวิ่งลงบันไดไปอย่างรวดเร็วตามด้วยเสียงกระแทกปิดประตูห้องเก็บของดังปังสนั่นหวั่นไหวคุณนัททนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วครับเขาไม่รอให้ถึงเช้าเวลาตี 3กว่าท่ามกลางความมืดมิดและพายุที่เพิ่งสงบลงคุณนัทตัดสินใจทิ้งทุกอย่างทิ้งเสื้อผ้าทิ้งโน้ตบุ๊กเขาคว้าแค่กุญแจรถโทรศัพท์มือถือและขาตั้งกล้องเหล็กในมือเขาเปิดประตูห้องนอนและย่องลงบันไดมาอย่างระมัดระวังที่สุดแต่พอลงมาถึงโถงชั้นล่างแสงไฟฉายจากมือถือก็สาดไปกระทบกับภาพที่ทำให้เขาแทบหยุดหายใจแม่กุญแจที่เคยล็อกห้องเก็บของตอนนี้มันหล่นมาอยู่บนพื้นแล้วครับ
และประตูบานนั้นก็กำลังเปิดแง้มออกอยู่กลิ่นเหม็นเน่าที่รุนแรงกว่าเดิมนับ10 เท่าพวยพุ่งออกมาจนแทบจะอาเจียนด้วยสัญชาตญาณคุณนัทส่องไฟเข้าไปในช่องว่างนั้นข้างในนั้นไม่มีของเก่าอย่างที่ลุงบอกเลยครับแต่ผนังทั้ง4 ด้านถูกฉาบไปด้วยรอยมือสีแดงคล้ำมันเป็นรอยมือเล็กๆเหมือนรอยมือของเด็กนับร้อยประทับซ้อนเต็มกันอยู่ไปหมดข้างในห้องมีศาลไม้เก่าๆเตี้ยๆผุพังตั้งอยู่ในนั้นบนศาลมีตุ๊กตานางรำที่ถูกหักคอทิ้งไว้และมีเส้นผมยาวสีดำคลับกองอยู่เต็มพื้นห้องไปหมดในจังหวะที่คุณนัทกำลังช็อกกับสิ่งที่เห็นปังประตูหน้าบ้านที่เป็นทางออกเดียวถูกกระแทกปิดลงมาอย่างแรงคุณนัทก็รีบวิ่งไปที่ประตูเขาพยายามบิดลูกบิดแต่มันก็ถูกล็อกจากด้านนอกคุณนัทติดกับแล้วครับและในความมืดนั่นเองเสียงที่ชั้นบนก็ดังขึ้นเอียดมีบางอย่างกำลังลงมาจากชั้น2คุณนัทส่องไฟฉายไปที่บันไดเขาเห็นเงาร่างหนึ่งกำลังคลานลงมาครับร่างนั้นสูงยาวผิดมนุษย์แขนขากางออกเหมือนแมงมุมศีรษะห้อยพับตกลงมาด้านหน้าผมยาวสยายปิดบังใบหน้ามันกำลังคลานลงมาตามขั้นบันไดอย่างเชื่องช้ากรอบแกรบเสียงข้อต่อกระดูกลั่นทุกครั้งที่มันขยับตัวมันคลานลงมาจนถึงพื้นครับแล้วค่อยๆบิดศีรษะที่ห้อยอยู่นั้นหงายกลับขึ้นมามองคุณนัทดวงตาของมันเบิกโพลงขาวโพลนและไม่มีตาดำมันสยะยิ้มกว้างแล้วส่งเสียงหัวเราะแหลมสูงฟังดูแสบเข้าไปในแก้วหูแล้วมันก็ค่อยๆคลานเข้ามาหาคุณนัทอย่างช้าๆวินาทีนั้นสัญชาตญาณเอาตัวรอดขั้นสุดก็ทำงานทันทีครับคุณนัทไม่สนอะไรอีกแล้วเขากระชับขาตั้งกล้องเหล็กในมือแน่นง้างมันขึ้นจนสุดแขนแล้วฟาดกระแทกเข้าที่ลูกบิดประตูตรงหน้าอย่างบ้าคลั่งตึ้งตึ้งตึ้งเขากระหน่ำฟาดไม่ยั้งมือเสียงเหล็กกระทบไม้ดังลั่นแข่งกับเสียงคลานที่ใกล้เข้ามาตึ้งในที่สุดไม้เก่าๆที่กรอบประตูก็ทนแรงกระแทกไม่ไหวมันแตกออกแล้วครับลูกบิดหลุดกระเด็นห้อยลงมาประตูเปิดออกแล้วคุณนัทพุ่งตัวออกไปนอกบ้านทันทีวิ่งไม่คิดชีวิตไปที่รถสตาร์ทเครื่องแล้วเหยียบคันเร่งจนมิดพุ่งออกจากซอยสวนยางโดยที่ไม่หันกลับไปมองกระจกหลังอีกเลยเช้าวันนั้นคุณนัทไปทำแผลที่โรงพยาบาลในอำเภอใกล้เคียงมือของเขาแตกและช้ำจากการกระแทกขาตั้งกล้องจนเหล็กงอแต่ด้วยความคาใจและอยากรู้ความจริงคุณนัทเลยเดินไปถามแม่ค้าในตลาดถึงประวัติของบ้านหลังนั้นป้าขายข้าวแกงทำหน้าตกใจมากเมื่อรู้ว่าคุณนัทไปนอนที่บ้านหลังนั้นมาตั้งหลายคืนป้าเล่าความจริงให้ฟังครับว่าบ้านหลังนั้นน่ะไม่มีคนอยู่มาเป็น10 ปีแล้วลุงเจ้าของบ้านแกผูกคอตายในห้องนอนชั้นบนตายไปเมื่อ10 ปีก่อนชาวบ้านเล่ากันว่าลุงคนนี้แกเล่นไสยศาสตร์สายดำจนของเข้าตัวแกคุ้มคลั่งจับลูกและเมียตัวเองไปขังไว้ในห้องเก็บของใต้บันไดล็อกแม่กุญแจขังไว้ปล่อยให้อดข้าวอดน้ำจนตายอย่างทรมานก่อนตายเมียและลูกของแกกรีดร้องทุบประตูจนนิ้วมือหักเลือดสาดกระเซ็นเต็มผนังห้องหลังจากลูกเมียตายลุงแกก็ทนรับกรรมที่ตัวเองก่อไม่ไหวเลยจบชีวิตตัวเองตามไปวิญญาณของทั้งครอบครัวเลยยังวนเวียนและถูกกักขังอยู่ในบ้านหลังนั้นคุณผู้ฟังครับเรื่องของคุณนัทจบลงที่ตรงนี้แต่มันฝากคำถามไว้ให้เราคิดเวลาที่เราเดินทางไปต่างจังหวัดไปเช่าบ้านหรือพักโรงแรมที่ไหนสัญชาตญาณของเราสำคัญที่สุดนะครับถ้าก้าวเท้าเข้าไปแล้วรู้สึกอึดอัดหรือว่าได้กลิ่นแปลกๆหรือว่าเจอข้อห้ามที่มันดูผิดปกติให้ถอยออกมาเถอะครับอย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงกับความคุ้มค่าเพียงเล็กน้อยเพราะคุณไม่มีทางรู้เลยว่าสิ่งที่คุณกำลังตกลงทำสัญญาด้วยใช่คนจริงๆหรือเปล่าสำหรับคืนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแต่ก่อนจะลาจากกันไปถ้าคุณผู้ฟังชอบเรื่องราวสยองขวัญแบบนี้และไม่อยากพลาดประสบการณ์ขวัญผวาในครั้งต่อไป
อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องเรื่องเล่าในเงามืดด้วยนะครับทุกการติดตามและทุกคอมเมนต์คือกำลังใจสำคัญที่จะทำให้ผมตามหาเรื่องราวขนหัวลุกมาเล่าให้ทุกคนฟังในครั้งต่อๆไปแล้วพบกันใหม่ในความมืดมิดครั้งหน้าสวัสดีครับ